อมเพิ่นหันนะไปแม่ไปเลยลงไปเลยค่อยๆลงไปซ่าๆออกไปอีกมากนะเห็นบอลไม่แต่กี่พุ่นน่ะออกไปอีกมันมีแต่เศษไม้เศษกี่พุ่นน่ะมีเตียงพี่ก็ทะเลจ้าคนโคตรเยอะเลย Southend